สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีครับยินดีต้บอนรับท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยโอ้ย มา EP หนึ่งก็เล่นเลยอ่ะ โอ้โหโอ้แบบแบบเดี๋ยวนะซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์อะไรลอมคเป็นอมหรืออะไรฟิลฟิลจูด ฟิลจูดฟิลจูดอะไรน้ำตาไหล EP หนึ่ง เอามันก็ต้องมีฉันไม่ไหลจ้ะน้ำตาฉันน้ำมูกน้ำมูกไหลเฉย โอ้ยคือน้ำมูกไหลแสดงว่าซึ้งมากเราว่ามันเป็น EP หนึ่งที่สนุกแล้วก็สามารถตกคนเข้ามาได้เลยอืมเล่าเราเรา เรื่องดีเรารู้สึกว่ามันเป็นอีพีหนึ่งที่แบบใหม่ๆเนาะคือมันดูไม่จู่โจมอ่ะเรารู้สึกเป็นฟิลแบบซีรีส์เกาหลีที่อันนี้คือเหมือนว่าบางทีเราเปิดแอปพลิเคชันดูหนังอ่ะแล้วไปแบบกดซีรีส์เกาหลีอีพีหนึ่งแล้วเราอาจจะไม่รู้จักนักแสดงหรือไม่รู้จักใครเลยอ่ะแต่ว่าพอดูอีพีหนึ่งไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าดูว่ะอืมนึกออกปะมันจะมีความรู้สึกนั้นแล้วก็อืมอืมไม่ได้กระโจนใส่เราขนาดนั้นน่ะ อืมอืมคือไม่ได้ทุบโป้มหัวแตกเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยน่าดูจังอยากดูต่อเอออย่างเงี้ยเออจริงจริงแต่ก็จะมีความหลอกคนเหมือนกันนะอือหือจากตัวอย่างอะไรจะมาแบบว่าโอ้น่ารักมีแมวเล่นนู่นนี่พอมาอีพีแรกใส่โศกเลยค่ะ ตุย แบเลยบว่าเอ๊ะฉันดูถูกเรื่องหรือเปล่ากับทีเซอร์ที่ฉันเคยดูมาอะไรอย่างเงี้ยตุยเลยค่ะอีพีหนึ่งตุยเลยกู๊ดตุยเลบายยแล้วด้วยพลังการแสดงโอ้โหอืมคือเอาอย่างงี้ตุคือยเลยปมตัวละครเฉลยเลยอืมใช่อ่าแบร์เลยมีปูมหลังแบบนี้ดราม่าแบบนี้อืมแล้วก็พมันร้อมเลยเป็นคที่จะเดินต่อมันเลยเป็นกับเรื่องคำถามไงว่าแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะสตอรี่จะรันอะไร นี่คือคำถามเลยเออเพราะว่าตอนแรกอะโดยส่วนใหญ่ซีรีส์ใช่ไหมเราก็จะรู้บอกว่าโอเคเปิดเรื่องมานู่นนี่ก็เก็บปมไว้แล้วแนะค่อยๆไปหานำตัวละคปมเฉลรยอืมใดอืมๆแต่วันเนี้ยปล่อยตุ้มอะไรปมอืมชัดเจนหมดปมแม่เป็นยังไงปมตากับยายกับแล้ว แม่เป็นยังไงครบหมดเลยแล้วบางปมที่ไม่ได้เฉลยมันก็ไม่ได้ดูเป็นมิส t ต r รี่ขนาดนั้นเช่นเป็นหนี้ทำไมมันไม่ใช่เออคำถามที่เราไม่ใช่คำถามที่ติดอยู่ในใจแล้วเราจะไม่รู้สึกขนาดนั้นว่ามันต้องเฉลยนึกออกปะคือคือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เออเรา อื accept ได้มว่าอ๋อเป็นหนี้เอาบ้านประจำนองคือรู้แค่เนี้ยมันก็เดินเรื่องพอแล้วต่อได้เลยโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากจะรู้เรื่องนี้ขนาดนั้นแต่ถ้ารู้เออก็โอเคนึกออกปะรู้ก็รู้ว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทำแบบนี้อืม อืมเออแต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็ก็ไม่ได้ถูกนำพา แล้วการที่ตัวของลิงหนีออกจากแบบโกรธแม่เนาะไปอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้อืมอ่เรื่องาปมของแม่ที่ตัดขาดตัดพ่อตัดลูกก็เป็นปมที่เข้าใจได้อีกเข้าใจได้เข้าใจได้คือมันเข้าใจได้หมดเลยอ่ะเออคือมันมันไม่เอ๊ะมันอาจจะ มันไม่งงด้วยความที่น่าจะมีประสบการณ์ร่วมง่าอืมยอืมง่ายเพราะว่าอาจจะเคยเห็นเคยเป็นมาก่อนอะไรแบบนี้คือเราว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเราเข้าใจลิงนะเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องอืมที่มันมาสะสมมานานเราลิงเขาโตมาจนจบมหาลัยเนาะ 20 กว่าปีกันที่เขาต้องหรืออาจจะแบบ10 ปีหรือ whatever ที่เขาอาจจะต้องอดทนมาระยะหนึ่งเนาะกับการที่แมวทำหนังสือเรียนเขาขาดแล้วเด็กอ่ะบางทีของรักของห่วงของเขาพังอ่ะแมวทำหนังสือเขาขาดเสื้อผ้าเต็มไปด้วยขนแมวเสื้อผ้าขาดชุดคุยขาดมันน่าหัวอืเสียจริงๆมนะเว้ยอืมเข้าใจแล้วแม่ก็ปกป้องแมวไงก็ก็เข้าใจก็เหมืฝั่งอนแบบแม่ก็คือแมวไม่รู้เรื่องอ่ะแมวมันก็คือใช่แมวไงไม่รู้เรื่องแต่ในความรู้สึกลิงลิงก็จะมองว่าแม่แม่เข้าข้างแมวแม่รักลิงน้อยกว่าแมว อืม มันก็น้อยใจนะนี่คือลูกแม่แท้ๆนะทำไมแม่แบบไปรักแมวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจคือเราว่าหลายคนรีเลทได้ที่สมมติใครสักคนหนึ่งเป็นพี่เนาะแล้วพอมีน้องอ่ะน้องทำของเล่นเราพังอ่ะแต่เราจะถูกว่าทำไมไม่เก็บให้ดีอืม ๆนึกออกปะมันเราว่ามันแพทเทิร์นเดียวกันแต่นั้นคือน้องอ่ะเด็กโตขึ้นรู้เรื่องขึ้นแต่แมวมันไม่รู้เรื่อง
อย่างที่บอกแหล้วว่ามันมีประสบการณ์ร่วมได้อืง่ายมเชื่อเถอะหลายๆคนเคยทะเลาะกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วมันก็จะมาอย่างเงี้ยอ่ะจากเรื่องเมันเลยล็กๆเนาะอืมเก็บเก็บเก็ดึงเข้าไปบเก็บเก็บ ร่วมได้ง่ายแล้วมันก็จะแบบพอนึกถึงแล้วมันก็จะเอาละอย่างคือเงี้ยเราว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยอาจจะดูเป็นปมของตัวละครแต่ว่าเราว่ามันก็สะท้อนได้นะว่าจริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องอ่ะพ่อแม่อาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจลูกนิดนึงเหมือนกันน่ะอืมเพราะว่านี่มันคือความคิดของเด็กคนหนึ่งที่เอาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งฉันดูแลตัวเองได้ฉันจะไปจากที่นี่อ่ะแล้วเขาก็ทำกันจริงๆในเมื่อวันที่เขาสามารถทำได้เพราะเขาคงไม่อยากจะทนกับตรงนี้อะไรเงี้ย มันอาจจะต้องแบบหาบาลานซ์หรืออะไรสักอย่างจัดการให้มันได้เนาะอืคือมันมมันเป็นมุมหนึ่งที่ส่วนตัวเจกรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างไม่คุยอืมมันได้แต่ใส่อารมณ์ลงมาในจังหวะที่มันเกิดปัญหาไปแล้วมันมันแฟนตาซีแหละเพราะว่าหนึ่งเอคืออตัวของเจ๊เหมียวก็ได้ยินแมวพูดอ่ะอืเอจะอมจิตใจมนุษย์เนาะเห็นสัตว์เห็นอะไรถูกปะล่ะอย่างเงี้ยมันก็สงสารน่ะก็เข้าใจแล้วคาเฟ่แมวมันก็เป็นสิ่งที่เลี้ยงครอบครัวนี้มาเขาแม่ลูกสองคนน่ะอืมถามว่ามันมีวิธีจัดการไหมก็ตอบยากเพราะดูแล้วบ้านนี้ฐานะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่อาหารท่าดีสำหรับ เชียวนะ สำหรับลิงก็คงจะแบบบ้านไม่ให้เซฟโซนอะอือะไรม แบบเนี้ยอืมมันก็เลยไม่ค่อยอยากกลับอะไรอย่างงี้ปะกลับมาก็หงุดหงิดเรื่องเดิมๆทะเลาะกันเรื่อเงเดิมออก็อือิกนอมซะดีกว่า ๆก็หลีกเลี่ยงไปแล้วก็แล้วเราก็จะเห็นว่าลิงก็จะมีความอ l ลเลอร์จิกกับแมวประมาณหนึ่งแบบอืมเห็นคอนโดเลี้ยงแมวก็จะแบบอ l ลเลอร์จิกขึ้นมาแบบเฮ้ยทนไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้ขึ้นมาอะไรเงี้ยคืออืมันเป็นปมมแหละเอาจริงถาอืมว่ามด้วยตัวเองรู้สึกกับแมวขนาดนั้นไหมไม่เพราะว่าแค่อ l ลเลอร์จิกด้วยเหตุผลคือเพราะแม่รักอืมแล้วรู้ใช่สึกรักมากกว่าแต่พอเห็นไหมว่าตอนช่วงหลังมาพอกลับมาบ้านเนี่ยแมวมาปลูกอะไรมันก็ไม่ได้มีผลอะไรทั้งนั้นแหละอืมชอบนะน้อยใจชอบแม่นั่นแหละน้อยใจอืแม่มอืมเนี่ยแล้วพอน้อยใจแม่แล้วก็พอมาถึงวันที่มันสายเกินแม่ไปไม่อยู่จริงๆอ่ะมันก็เลยแบบโหคือเอคือเข้าใจออารมณ์เลยนะคือนึกออกไหมว่าแบบว่าทำไมกูไม่มาคำถามคือมันสามารถบอกได้ทันทีเลยทำไมกูไม่มาทำไมกูไม่ทำอย่างนู้นทำไมกูไม่ทำอย่างนี้ อืมถ้าวันนั้นแล้วมันจะโทษถ้าตัวเอวันนั้นงไงเป็นแบบนี้ถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจแบบนี้ก็คงไม่เป็นแบบนี้ก็คงอืจะได้อะไรมอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นคำถามที่วนอยู่ในหัวแล้วไม่มีคำตอบแล้วอะแล้วมันเป็นวันที่สายเกินไปแล้วทำอะไรไม่ถูกได้แล้ว มันไม่ทันแล้วไง แล้วตั้งแต่ที่ถูกสอยว่าแม่ชอบกินอะไรโอ้โห จริงคุณคะได้เขาเขาถ่ายเป็นซีนแต่เราร้องไห้ลองเทคค่ะ ถูกค่ะ ไดคืออะล็อกอะบางทีคิดตามนะลองนึกถึงนะเถามเนี่ยเราถาออมมาเลยเนี่ยแฟนช่องกันทุกคนเลยแม่ชอบกินอะไรแต่แม่มันรู้จุกนะนะว่าลูกชอบกินอะไรคือเออโอ้โหแม่คือแม่งรู้หมดทุกอย่าแม่รู้งคือฉากที่แล้วอ่ะลิงมันชอบกินผัดหมี่คือแบบแล้วพอฉาโอ้โหกเนี้ยแม่ชอบกินแล้วลิงตอบไม่ได้คือแม่งแบบเชี่ยเออเล่นกูแล้วคืออ่ะรู้เลยเว่าเล่นกูออเล่นบทวันนี้แล้วนะเราไปดูการแสดงของเขาตังสิโอ้โหแบบจะบ้าคือเขาตายเขาตังคือแค่มองเฉยๆแล้วหันหน้ามามองแล้วแบบตาขอบตาแดงเนี่ยเขาเอรู้เลยเจว่าเขารู้สึกอะไรอ่ะ เอเจหรือเจเจนะ เจเจ จ้ะ เจ น่าจะเอ เจรับดีมาก เออเออไม่คือดีเทคได้ว่าเพื่อนไม่รู้เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่อืหืมมแต่แบบมันแต่ในเป็นคำถามที่แบบแทงกระชากเข้าไปในหัวใจอ่ะคือเขาแพก็งเลยคงไม่คิดหรอกว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะก็เป็นคำถามที่แบบหวังดีจะไปซื้อมาให้อืนู่นนี่แล้วมก็คิดว่าน่าจะรู้เพราะเป็นแม่ลูกกันแล้วพอตากับยายเข้ามาอันนั้นคือขยี้ไปอีกแล้วคือก็คือจากที่น้องตัวละครพูดว่าชาวบ้านเล่ามาว่าไม่
เขาตัดขาดหมดเลยญาติเยิดอะไรอย่างนี้ถูกไหมก็น่าจะอาจจะแค่เคยเห็นผ่านๆหรืออาจจะไม่เคยเจอเลยก็ได้ถูกปะโหแล้วตายายเข้ามาแล้วแบบหนูไปนั่งจ่อมอยู่หน้ารูปตรงนั้น โอ้ท่าคือท่านั่งนี่คือแบบหมดแล้วอะเหมือนคนคนหมดหมดแล้แล้วอ่ะแบบวอะนี่แล้วแบบคือลูกสาใครจะไปวชายที่คิดว่าฉันรักใครจะคิดว่าพ่อต้องมางานศพลูกล่ะเออนึกออกไหมคิดดูลูกสาวที่รักที่ต่างคนทิฐิที่โง่ทิอืฐิมอ่ะแล้วก็ไม่ยอมพูดอ่ะจนมาถึงวันที่มันสายไปอีกแล้วมันเนี่ยก็เลยนี่ก็อีรีกหนึ่งสาพีทให้ยเห็นไหมลิงก์อ่ะแล้วเทียบกันเนี่ยแล้วไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องมาฟูมไฟายหน้าโรงเลยคือลงไปนั่งจ่อมแม่งแบบอ๋อ โอ้โหแบบหมดอ่ะหมดแรงนี่แหละไม่มีอะไรจะรุ่นนี่แล้วแบบ เนี่ยรุ่นใหญ่นำเสนอจบจโอ้โหริงโอ้โหไม่มีคำพูดเลยๆเลยพุ่งไปหาเลยพุ่งไปหน้าโรงเลยอืมแค่ท่านั่งเท่านั้นแหละโอ้โหเอาตายเลย แล้วก็ตำตาเริ่มลืนแล้วนะเริ่มลืนแล้วเริ่มลืนแล้วยายเข้ามาปลอบเริ่มลืนแล้วยายครับแม่ชอบกินอะไรกู โอ้โหกูจบเลยค่ะ โอ้โหแล้วยังไปต่อด้วยซีนถัดไปคืออะไรนะก็ฝนตกว่ะก่อนฝนอ๋อตกมันจะมีอะไรอีกนิดนึงไหมแฟลชแบ็กว่าไปนั่งดูอืมอ๋อของที่บ้านเธอรูปตอนเด็กแม่อันเนี้ยเก็บไว้หมดใบประกาเพื่อน ศนียบัตรเพื่อนเคยเล่าให้ฟังเว้ยว่าช่วงเวลาที่ร้องไห้หนักที่สุดตอนที่แบบที่บ้านเขาเสียเนาะไม่คือครั้งแรกคือณวันที่รู้ข่าวอืมแล้วอีกครั้งที่ร้องไห้หนักและนานที่สุดก็คือตอนที่มาเก็บของของเขาอะอืแล้วเราจะมเห็นว่าเขาเก็บอะไรไว้บ้างซึ่งแต่ละครั้งมันคือของของลูกของเราอะทั้งสิ้นของตัวเองแทบไม่มีอืมดูการดิไม่มีเก็บอะไรของตัวเองเลยมันคือความใส่ใจเนาะความทรว่า งจเอออย่างสมมติอย่างเงี้ยวอลเปเปอเก็บอะไรร์มือถือใบอะประกาศนียบัตรวอลเปเปอร์มือถือคือทุกอย่างอ่ะเขาคิดถึงคนนั้นมันก็เลยต้องเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้แล้วเนี่ยไปดูในกล่องมีแต่ลูกเห็นปะอืม รู้ทั้งนั้นเลยอะแบบตอบคำถามแล้วเนี่ยคือซีนแค่เนี้ยมันตอบคำถามทั้งหมดที่ลิงเคยถามว่าแม่รักลิงหรือรักแมวอะำเอออืมแล้วมันเป็น turning point ได้เลยว่าลิงจะทำร้านต่อไหมอะคือมันตอบได้จริงๆเนาะเออมันไม่ตอนแรต้องเล่ากจำได้ไหมอะไรเยอะอืเรามคิดไม่ออกนะว่าจะเอาอะไรมาเป็นตัวตั้งเพเออราะในเมื่อพาร์ทแรมันมีกๆยังโอไม่คิดเลยกาสของการทำงานแล้วก็ออกจะไปจากที่นี่ถูกคือเราซีนง่ายๆแล้วมันซีนง่ายๆซีนจริงๆแค่นี้เองอะแล้วมันเป็นความมันโคตรจริงโคตรเรียวอ่ะใช่เพราะฉะนั้นเราพอดูจบเราไม่ question เลยว่าทำไมลิงถึงตัดสินใจที่จะทำร้านต่อ อือืมมไม่งั้นเราจะแบบไม่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีคำถามนั้นเลยอืมอืมแล้วก็ไปอันนี้คือดีเลยซีนเกาหลีหน้าเมนแล้ว โอ้โหคือยี่เฮ้ยคือเขายี่ดีนะมากนะขยี้สุดๆฝนตกกลางร่มเนี่ยคือเกาหลีหน้าเมนสุดปั้นซีนสุดๆปั้นสุดๆปั้นเลยอันนั้นนะปั้นมากแต่ๆแต่เท่แต่สวยแต่ดีเออเออคือตอนแรกอะในใจอะเริ่มแอบดีดนิดนึงว่าแบบปั้นอย่างนี้เลยเหรอวะอืเออมพอเห็นฝนมีความรู้ตกปุ๊บสึกเหมือนกันเห็นฝนตกปุ๊บฮะคือคือทำไมปั้นซีนแบบขนาดนี้วะอะไรเงี้ยแต่พคือออยู่ๆก็ฝนตกมาไม่มีปีไม่มีคุยเอเออ อเออแต่พอไทเกอร์เดินถือร่มเข้ามาแล้วหันหลังแล้วร้องไห้โอเคฉันให้ยได้อมถูกได้คือเขาเรียกอะไรอ่ะตัวของลิงไม่อยากให้ใครเห็นว่าร้องไห้แหละอืมเขารู้เขาก็เลยหันหลังให้อะไรแบบนี้ ดีดีปั้นได้ดียอเม ออ ยอมให้ย้วนปั้น เออ เอยอมให้ปั้นอยอมให้ปั้นแล้วก็วันนี้แล้วก็คือนอกจากเข้าตังค์แล้วเนาะคือตัวของเฟิร์สเองฉากที่คือเปิดมาด้วยตัวละครของไทเกอร์ก่อนเนี่ยสำคัญมากเลยนะเว้ยที่เราจะทำให้รู้สึกว่า
เราตกหลุมรักแมวไปพร้อมกับตัวละครตัวเนี้ออส่วนตัวคือเป็นคนเลี้ยงหมาแต่พอ่อาพอเราเห็นไทเกอร์เข้าไปเล่นกับแมวแล้วโดนแมวตกด้วยฟิลเตอร์ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราโดนไปด้วยว่ะน่ารักแมวแมวเราน่ารักด้วยอืม เราไม่รู้ว่าความเป็นทาสนั้นถึงเลเวลไหน อืมเนื่องไปจากเราเป็นมนุษย์หมาไปเราเป็นปิ๊งปิ๊งมนุษย์หมามกับแมนุษย์อย่างวอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีคือมันมีความน่ารักในการที่จะบอกว่าถ้าเขากระพริบตาให้แสดเองว่าอรับแอดเราเล่นแบบพยาโลยามวะเล่นพยายามเข้ามันก็เลยแบบหาแมวมีความพยายาอืมว่าแบบมกูจะได้รับแอดบ้างไหมวะอย่างเงี้ยเหรอไม่ละกิมมิคของเจเหมียวดีนะอืมรับแอดใดๆอะไรอย่างเอเงี้ย อ เจ๊เหมียวฮาร์ดเซลมากนะคะก็คือใครเปิดประตูเข้ามาเดี๋ยวไม่มีทางได้ออกไปแน่ๆเจ๊เหมียวเก็บหมด เออยังไงแต่น่าก็ต้องได้จ่ารักอ่ะยอะค่ะมาที่เนี่ยเออจัมโบ้อ่ะปักเมนนะเอานี้ เสียงจัมโบ้คือเสียงเพิ่มพูนใช่ไหม หล่อเดี๋ยวฉันต้องไปตัวฟังใหม่ จริงค่ะ จริงฉันสัมผัสได้ว่าจัมโบ้คือเสียงเพิ่มพูนฉันนั่งดูเพิ่มพูนทั้งวันเสียงคนเท่ แต่ว่าจากที่ไปสัมภาษณ์มาน้องบอกว่าแมวทุกตัวมีนักพากย์มืออาชีพเป็นพากย์เป็นเสียงอืทุกตัวมประทุกตัวจำตัวใช่ประจำตัวเลยตลอดเรื่องอืเลิศมคือตอนนี้แมวที่เด่นๆก็จะมีจิโร่เพิ่มจิโร่มีจิโร่ก็มีอ่ยายที่าเด่นๆเนาะใช่จัมโบ้จัมโบ้อืมเจนนี่เนี่ยวันนี้เออที่วันนี้เฟิร์สบอกว่านอกจากเอ่อปักเมนเฟิร์สกับข้าวตังแล้วเชื่อว่าปักเมนแมวทุกคนจะต้องปักเมนแมปากเมนแมวด้วย วเออเออซึ่งเขาก็วางคาแรคเตอร์ดีเนาะคือยายนางก็จะอยู่แบบนิ่งๆนางจะนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอชอบอแต่เราแล้ว เราอย่างที่บอกตอนรีแอคอะว่าแมวเก่งมากนะที่สา แมวมารถอยู่ในเข้าซีนได้คือเราเข้าใจแหละว่าต้องฝึกมาประมาณหนึ่งอืมแต่ด้วยความทาสอะเอาแต่ใจป้าความแมวเราว่ายาเกนะเว้ยออความหมาเขาจะมีความเรายังเห็เอาแต่ใจนว่าแบบมันยังฝึกได้ไงความหมาเออแล้วแบบให้นิ่งๆให้นอนเฉยๆให้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ความแมเวกูสั่งได้ออเหรอวะข้องใช่ใจ แต่ชอบคือชอบหลายๆอย่างชอบเช่นฉากแมวมาบุกตอนเช้าเออันเนี้ยอือจริงแบบมจริงมากเลยคือตอนที่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศเนาะไปอยู่กับโฮสต์อย่างเงี้ยแล้วก็โฮสต์เลี้ยงแมวเฮ้ยแล้วแมวมาปลุกตอนเช้าจริงๆคือโฮสต์บอกเลยวันแรกที่ไปถึงโฮสต์บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า7 โมงเดี๋ยวจะมีคนไปปลุกอยู่นะแล้วแมวมาปลุกจริงๆเว้ยมาเรีเบยนหน้าจกอัริง พเบกอัพแบบเอ้ยท่าเดียวกันเลยรีคอร์เอมากอน่ารักๆน่ารักแล้วก็จบด้วยกระพริบตาปิงปิงรับแอดเพื่อนกันแล้วค่ะเอคุณอก็คือเจ้าหนี้กับคุณลูกหนี้ไม่เข้าใจว่าเสียตังค์มาดูแมวนอนทำไมแมวหลับทำไมนี่อุ้ยไงผมพาให้แมวด้วยค่ะฉันเห็นนั่นสิแมวแบบนี้เราก็เสียตังค์เราก็ต้องอย่าเสียตังค์มาค่ะดูนะเขาขนาดเขาเห็นแค่ในรูปเขาก็ปิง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 แล้วจ้าจริงเขายังชูไม่เห็นตัวตั้งแต่ในรูปจริงเลยเออืมอฟังไว้นะคะทุกคนคนโสดถ้าเขาจะชูสเห็นรูปเขาก็ชูสค่ะอุ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปบ้างเราไปยืนดูรูปแล้วก็ชูดรูปเขาจะชูแต่ดเราไหม คนในรูปเขาไม่ชูสเธอค่ะ นั่นค่ะประเด็น เพื่อไงอ๋อเหรอ เพื่อเขาชูด เลิศอีพีนี้เลิศชอเนาะบเป็นอีพีหนึ่งที่ดีแบบดีเลยโอเคเลยโอเคเลยสำหรับ EP 1แล้วเป็นอีพีหนึ่งที่ unexpected ตีหัวเข้าบ้านได้ได้อืมแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีไปรันบิสเนสละอ่าถูกปะแล้วก็มันก็จะเดี๋ยวมีความจะต้องมีฟีลกู๊ดอ่ามีน้องชามีพี่เกรยดตัวปัญหามีน้องชายมีพี่เกรดได้วยป่ะเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดมีมีมีพี่เกรดมีพี่เกรดอีกถูกไหมมีน้องชายเข้ามามันก็จะต้องมีปมดราม่าอะไรใดๆเข้ามาอีกแต่เหนือสิ่งใดเชื่อว่ามันจะมีคใช่วามฟีลกู๊ดเข้ามาตลอดทางแหละดูจากแสถูกงดูจากอะไรแล้วอืมถูกเนาะแล้วก็เรื่องนี้ที่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้พลาดพลั้งเรื่องแสงเสียงแล้วว่าเข้ามาจังหวะดีแสงดีเสียงโอเคเสียงดีเลยแหละ อืมสีดีแสงดีใช้ได้
อืม แล้วก็เพลงเข้ามาถูกเพลงจังหวะถูกขที่ถูกยี้เวลาเหลือเกิน เพลง เพลงเพ วัราะมานนี้ลูกกบอนนี่ลูวันนี้ลูก กโอ้มันเข้ามากเลยเพลงอ่ะหนูจะฟังให้หวานก็หวานเพลงหนูจะเรียกน้ำตาก็เรียกได้ทันทีงงเป็นเพลงซาวด์แทร็กที่ถูกต้อง อืมสามารถใช้ได้ทุกอารมณ์ของซีรีส์นี้ตัดท่อนตัดมาได้เลย ฉันจะจใช้ริงท่อนนี้กับ ถูกเออมันรู้สึกไปหมดทุกอารมณ์เลยอ่ะแบบถูอู้กเลิศอย่างที่เจคบอกอะพอเป็นซีนดราม่าเศร้าพอฟังมันก็จะยิ่งเศร้าเอแล้วอพอซีนที่ฟีลกู๊ดพอฟังมันก็จะแบบมันก็จะแฮฟีลกู๊ดปปี้จริงเออมหัศจรรย์โอ้ดีดีดีทุกคนดีทุกคนแนะนำเรื่องนี้เคาะเลยแนะนำไปเนาะแนะนำแล้วต่อด้วยเดี๋ยวก็ใช่แล้วก็มาดูกันว่า EP หน้าจะไปยังไงสองต่อไปคนจะกลับจากฮันนีมูนหรือยัง ทุกคนแนะนไม่น่าว่ะำแนะนำให้สแกน QR code นี้ อ๋อ เพื่อเรียกสองคนนั้นกลับมาถูกต้องเพราะฉันน่ะก็ฮาเซลเหมือนเจ๊เหมียวนี่แหละไหนๆก็เข้ามาแล้วนี่เออเอออะไรเข้ามาแล้วจัดเลเปยจ้ะ เปกันหน่อยเปเออรักด้วยแมวเลี้ยงเนาะเนาะก็เนอะเดี๋ยว EP 2เรากลับมาดูด้วยกันอีกเนาะทั้งพาร์ทนี้แล้วก็พาร์ทรีแคปนะครับเอาเป็นว่าสำหรับ EP 1ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีสวัสครับดีครับบ บาย